ตลอดระยะรถธรรมดาที่283เป็นเลขสายการเกิดเหตุด้วยระยะ6.55 นาทีมีความจำเป็นต้องรอการประทานสูงที่ล่าช้ากว่าเวลาเดิมเนื่องจากรถยังไม่เรียบร้อยการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกในโอกาสนี้ขอบคุณครับผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถนำเที่ยวรถจากไอน้ำแนะนำต่างๆจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโปรดทราบท่านที่เข้ามาถ่ายภาพรถจากไอน้ำบริเวณชายฉลาดที่5และ6เพื่อความปลอดภัยของตัวเองกรุณาระวังอันตรายด้วยครับและโปรดฟังคำแนะนำ
ปากทางสถานีเพื่อให้หมดเวลา7 นาฬิกา30 นาทีจะเคลื่อนขบวนรถถึงทางสถานี 195กำลังส่งผู้โดยสารจากสถานีดอนเมืองปลายทางสถานีอยุธยาขบวนแรกจากสถานีชัยนาทไปอยู่รับส่ง
นรถรางที่ทางรถไฟกำหนดดังนี้ค่าธรรมเนียมขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ250 บาท